สวัสดีฮะคนป่วยมาแล้วฮะเอยโยสวัสดีทุกคนโยวันนี้11 เมษายนวันเสาร์ทำใหญ่อยากลองสมัครเมมเบอร์leadอะไรใช่ไหม lead อะไรครับ อยากลองเริ่มอ่านดู ว่าจะเริ่มอ่านตอนของหม่อมแวนก่อนนี่ปีนี้น่าจะไม่ได้เล่นน้ำนะฮะปีนี้น่าจะพักก่อนพักผ่อนแม่สอบโอเน็ตหรือยังแม่ให้ช่วยติวไหมโอเน็ตเฮ้ไอแพดว่างมากเลยทุกคนผมไม่มีอะไรให้ทำเท่าไหร่เลยคือจริงๆมันก็เข้าใจได้แหละมันก็ต้องมีช่วงที่ยุ่งบ้างว่างบ้างเนาะแต่รู้สึกมันจะว่างนานไปหน่อยละ สวัสดีวันสงกรานต์ครับทุกคนแม่เลี้ยงด้วยอะไรทำไมหล่อจังแม่เลี้ยงด้วยลำแข้งครับ ผมว่ามันมีเรื่องเยอะมากเลยเนี่ยแต่มันเป็นสเตรสเหรอนี่ไงเบียวเรามาลองหาของ a little bit กันครับใช่ไหมจริงๆมันไม่ใช่ a little bit หรอกมันเป็น a little เหมือนไบกัดปะไม่แน่ใจไหนอะคือผมไม่เคยอ่านมาก่อนเลยนะอยากรู้มากเลยว่าเป็นยังไงแล้วก็ทักษะการอ่านตัวอักษรของตัวเองก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมคุณนักเขียนเขาชื่อโอดูโตบิใช่ไหมคุณวอลแวนเฮ้ยทำไมไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะทุกคนไม่มีอีกาเริ่มถ่ายตอนไหนอีกาเริ่มกลางปีนี้ฮะตอนนี้ก็กำลังจะเข้าพฤษภาแล้วก็ใกล้แล้วเนาะเริ่มเลยดีกว่ามาทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนในทีมผมพร้อมมากแบบว่าปรี้กระเป๋าสุดๆคือทุกคนแม่งว่าง ทุกคนแม่งว่างมากไม่หรอกมันก็มีน้องที่ยังเรียนอยู่ไงแต่คนที่เขาโตแล้วเขาก็จะว่างเหมือนกันเป็นแพทเทิร์นเดียวกัน ผมรู้สึกว่าผมน่าจะแพ้ฝุ่นมั้งไม่แน่ใจแต่ทุกคนช่วงนี้ผมสังเกตได้ว่าผมกินน้ำน้อยมากคือปกติเราจะกินน้ำเกินวันละ5 ขวดช่วงนี้แม่งไม่ค่อยกินเลยนะพอมันแบบลืมตัวแล้วเราก็ไม่กินน้ำยาวเลยเพราะฉะนั้นอยากบอกทุกคนว่าน้ำสำคัญมากกินเลยนะผมจริงผมก็มีน้ำอยู่แต่ว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆผมขอแกะฉลากก่อนอันนี้คือ1 ทักษะที่เขาสอนกันมานี่น้ำเกลือแร่ ขี้แตกเฮ้ยเค็มปีเฮ้ยยังหาไม่เจอเลยเดี๋ยวนะมันชื่อเรื่องว่าอะไรนะรักลืมตายไม่ใช่นั่นมันกิมเลเวอร์แฟนเก่าเผาไม่ตายเนี่ยของเราข้ามศพไปพบรักข้ามศพไปพบรัก over my dead body a little bite maybe รักลืมตายใช่ฮะพี่14เหรอ อยากดูแล้วเนี่ยอยากดูสุดละอยากดูกราฟิกหนุ่มเหนือหนีผีเพื่อมามีรัก
แต่ดันอกหักเพราะพี่พระเอกกลัวพืชเอ้าเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะทุกคน I found something คืออินโทรของเรื่องฮะที่พี่นักเขียนก็คือหนุ่มเหนือเนี่ยเดาว่าเป็นรักคุณนะหนีผีเพื่อมามีรักแต่ดันอกหักเพราะพี่พระเอกกลัวผีขึ้นสมองอ๋อผมยังอ่านไม่ครบ เกือบไปแล้วโหใจหายใจคว่ำเลยเราก็นึกว่าโพลมันจะสลับแล้วโพลมันจะสลับหรือเปล่าจะเป็น New Year Milk หรือเปล่าแน่ผมอ่านไม่ครบหนุ่มเหนือหนีผีเพื่อมามีรักแต่ดันอกหักเพราะพี่พระเอกกลัวผีขึ้นสมองเขาจึงต้องว่าจ้างให้ไอ้เนิร์ดจิตแข็งแต่ปากสุนัขไม่รับประทานมาช่วยเจรจากับผีไอ้เนิร์ดจิตแข็งแต่ปากสุนัขไม่รับประทานมาช่วยเจรจากับผีอันนี้ก็คือ Milky to May ฮะอันนี้คือ Milk to May เลยขอให้เลิกหลอกหลอนหนุ่มๆในชีวิตของเขาและเปิดทางให้เกย์น้อยได้มีผัวอย่างสงบสุขเหมือนชาวบ้านเขาสักทีก็คือเรียกว่าไง motivate ของตัวละครของ Love You ของรักคุณ motivate ของรักคุณก็คือเฮ้ยฉันเป็นแค่เกย์น้อยฉันอยากมีผัวแต่วิญญาณบรรพบุรุษไม่อนุญาตก็คือผีปู่ผีย่าแหละเฮ้ยไม่ได้คุณจะมาหนูจะมาคบชายทวดไม่ยอมนะเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้จริงๆแค่ตัดใจจากผัวเก่าก็จบแล้วกูไม่ตัดจบนี่แฮชแท็กข้ามศพไปพบรักวันที่เผยแพร่คือ30ธันวาแก้ไขล่าสุดคือ20มีนามีทั้งหมด10ตอนเปิดให้อ่านฟรี5ตอนนะทุกคนนี่เรามาเริ่มกันเลยโอ้ยอดวิวเยอะมากยอดวิวโคตรเยอะเลยทุกคนไม่รู้สิผมไม่รู้ว่ายอดวิวมันเยอะไหมเพราะว่าไม่เคยเทียบกับเรื่องอื่นแต่ว่ามันขึ้นมาว่า800,000อะเยอะนะมาเริ่มไปหาอ่านที่ไหนคะแต่คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราเข้าเว็บ readอะไรอันนี้คือEP 1ฮะนักเขียนวัวแว่นมาอ่านคอมเมนต์ดีกว่าพูดคนเดียวยาวเลยเราThe bill I said wish you happy birthday and have a good time have a good night ฮะคุณผีเป็นแฟนเก่าน้องรักในชาติที่แล้วไม่ใช่ฮะคือน้องรักคุณเนี่ยเขาอยากมีแฟนมากแต่ผีที่เป็นวิญญาณบรรพบุรุษของเขาเนี่ยไม่อนุญาตก็เลยตามมาขัดขวางมาหลอกหลอนให้แฟนหนุ่มของรักคุณเนี่ยหนีหายไปหมดรักคุณก็เลยต้องมาจ้างสมาคมอีกาแหล่งรวมผู้ชายธงแดงแหล่งรวมผู้ชายธงแดงให้ไปช่วยปราบผีเราก็เลยส่งหม่อมแวนส่งไอ้แวนเข้าไปให้ไปจัดการกับผีเพราะไอ้แวนนี่เป็นคนกล้าปากห้าวๆไม่กลัวอะไรอยู่แล้วอยากเวิร์กช็อปขายมาขนาดนี้บอกชื่อเรื่องเราหน่อยเถอะค่ะชื่อเรื่องมันคือนี่เว้ยข้ามศพไปพบรักชื่อภาษาอังกฤษคือ Over My Dead Body มีทั้งหมด10ตอนตอนนี้ออนครบแล้วครับทุกคน10ตอนแต่ว่าดูฟรีแค่5ตอนแรกนะนี่เพราะฉะนั้นใครอยากดูตอนนี้6 7 8 9 10กดลิงก์ด้านล่างเลยไม่ใช่ล้อเล่นมาผมจะเริ่มแล้วตื่นเต้นนะเนี่ยแต่ถ้าอ่านออกเสียงไปด้วยมันก็เวียนป่ะวะอะไรอย่างงี้มันก็ต้องอ่านคนเดียวป่ะวะใช่ไหมเนาะไม่รู้สิผมอาจจะดูธงแดงนะแต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าทุกคนได้เข้าใจตัวละครของผมของแตงโมเนี่ยมันไม่ใช่ธงแดงเลยมันค่อนข้างเป็นบทเหยื่อถูกกระทำใช่ผมไม่ใช่ฮีโร่ผมเป็นบทถูกกระทำอ่านตอนแรกงงนิดหน่อยตัวละครเยอะจริงเหรอโอเคมาเริ่มกันเย็นวันศุกร์ของกรุงเทพมหานครไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าหน้าอภิรมย์แม้จิตใจของผู้คนจะเบิกบานเพราะเป็นวันทำงานวันสุดท้ายของสัปดาห์วันนี้วันเสาร์
แปลว่าพรุ่งนี้ไม่จำเป็นต้องแหกขี้ตาตื่นมาสู้กับคนมหาศาลตั้งแต่ก่อนไก่โหไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามีไก่ตัวเป็นๆอยู่ในเมืองไหมแต่กว่าจะได้สัมผัสการพักผ่อนที่แท้จริงพวกเขาก็ต้องผ่านสมรภูมิอันเหี้ยมโหดก่อนจะถึงบ้านให้ได้แวนไม่ใช่พนักงานประจำอีกต่อไปแล้ว เพราะงั้นเขาจึงไม่ได้รู้สึกหดหู่กับสงครามการแย่งกันกลับบ้านขนาดนั้น เขานับวันนี้เป็นเพียง1 วันสวยๆอีกวันที่ต้องออกมาทำงานนอกบ้าน และบังเอิญเลิกงานตรงกับพวกพนักงานออฟฟิศพอดี แค่4 โมงครึ่งคนก็เริ่มก่อตัวในสถานีรถไฟทั้ง BTS และ MRT แล้ว เวลา6 โมงถึง1 ทุ่มคือช่วงนรกแตกจริงๆมันคือพีคไทม์มันแย่มากคนโคตรเยอะเลยทุกคนมันอึดอัดมากแล้วมันจะแบบ ครับใช่ครับ อะไรประมาณนี้มันทำอะไรไม่ค่อยได้มันคนมันเยอะ เหมือนกันเวลาไปฟิตเนสโอ้โหพีคไทม์กว่าจะได้เล่นเครื่องหนึ่งรอนานมาก วันนี้ผมอาจจะแบบพูดเยอะ เพราะว่าป่วยมา2-3 วันแล้วก็หงอยมากไม่ค่อยได้พูด ไม่ค่อยได้พูดออกมาพอไม่ได้พูดออกมานานๆแล้วมันก็ฟีลดาวดิ่งๆหน่อยๆนิดนึงแต่พอได้พูดก็ดีขึ้นฮะก็ดีขึ้นเอาไว้แอมลองทำพอดแคสต์เหรอแย่แหละเอาจริงผมเป็นคนพูดไม่ชัด เราเจอความลับของกันแล้วกันแล้วเฮ้ยซุยอนเขียนภาษาเกาหลีมาเราอ่านไม่ออก เนาะอีกาจะออนยังอีกาออนนานมากนะทุกคนอีกาก็คือออนปีนี้ถึงปีหน้าออนนานมากกว่าจะครบโอ้โหนานพูดไม่ชัดเหมือนกันไม่เป็นไรผมอาจจะมีแบบฟึดฟัดหน่อยก็ขออภัยด้วยเกิดแรกต้องเข้าเราขี้แตกวันนี้ไลฟ์ถึงกี่ทุ่มครับก็ว่าจะจบสักตอนหนึ่งมันยาวป่าวะตอนหนึ่งก็ไม่ยาวมากตอนหนึ่งจบครับก็ประมาณคิดว่าประมาณครึ่งชั่วโมงยาวเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้สั้นเลยนะประมาณครึ่งชั่วโมงครับวันนี้พกเอฟเฟกต์มาเอฟเฟกต์นั่นไงทักแบบนี้ถ้าหนูทักพี่แบบนี้อุ๊ยหน้าแย่แล้วหน้าสดหาก่อนช่วงนี้ค้ำมากเลยครับแบบดูสีดิสีผมเปลี่ยนเลยอะแบบว่าโซมอะหมองเลยนอยเนี่ยนอยตัวเอง ฟิลเตอร์เดียวแหละอ๋อมาพูดก่อนเหรอโอเคได้ถึงไหนแล้ววะไอตอนเราก้มอ่านนี่หน้าเรามันหล่อไหมน่าจะหล่อแหละอันนี้ดีกว่าเฮ้ยเราเป็นข้ามาเหมือนกันเลย we are the same sick and whole นะปึ๊บกลับมาแล้วฮะอุ๊ยมาเรามาดูพี่แวนกันหน่อยป่ะอันนี้เป็นอินโทรของแวนฮะอุ๊ยแรงมากวันนี้จะจบไหมครับพี่แวนคิดว่าส่วนสูงของเขาเป็นข้อดีว่าทำให้เขาไม่ต้องดมท้ายทอยของคนอื่นระหว่างเข้าแถวรอ BTS อากาศด้านบนบริสุทธิ์สบายจมูกกว่านิดหน่อยแต่ก็ยังหนีกระหม่อมของหนุ่มคนข้างหน้าไม่พ้นเขาพยายามทำเป็นไม่สนใจความแออัดของผู้คนความไร้มารยาทของใครบางคนที่สักแต่จะเบียดเดินกระแทกหลังเขาแล้วก็ไม่รู้จักขอโทษรวมถึงความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะของอากาศยามเย็นของเมืองหลวงไม่เหลือแดดให้แสบผิวแต่ความร้อนที่พื้นคอนกรีตและตึกรามสะสมไว้กำลังค่อยๆถูกละลายและคลายออกมาทำให้รู้สึกเหมือนอาบลมเหนียวริมทะเลต่างกันก็ตรงที่บนสถานี BTS ไม่มีสายลมช่วยเป่าให้เหงื่อแห้งผนวกกับกำลังใส่ชุดสูทที่เขาสวมอยู่ตอนนี้นอกจากจะทำให้รู้สึกประหลาดไม่เข้ากับตัวเขาแล้วยังร้อนอย่างกับอยู่ในห้องซาวน่าแต่เขาก็เลือกที่จะสวมสูทตัวนอกเอาไว้พอถอดมาก็พลุงพลังเกินไปเฮ้ยมันเป็นการไลฟ์ครั้งแรกแล้วถ้ามาพูดยาวๆมันไม่ชิน
มันไม่ชินอุ๊ยเบลฉันอ่านเธออยู่นะ เปิดแสงจ้ามากเหมือนพ่อหนูเลยค่ะ เห็นเลนนี่ไหม Do you see my lane? Yeah it's about 500 you know 500 หนามากเลนเนาะเลนเนาะเปิดแสงจ้าเหมือนพ่อหนูเลยแรงมากโอเคเลนแต่อันนี้สงสัยว่าที่นักเขียนเขาเขียนอะมันอยู่ในสมาคมอีกาเปล่าวะสมาคมอีกามีจริงเปล่าวะยังไม่มีข้อมูลไว้ให้จริงๆมีแอบทักไปหานักเขียนด้วยนะฮะทักไปถามว่าแตงโมกับโยเยเนี่ยต้องอายุเท่ากันไหมนักเขียนบอกว่าเย็ดแค่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่มหาลัยเฮ้ยพูดคำหยาบได้ปะวะเช็ดแค่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่มหาลัยก็คือมหาลัยก็เพราะฉะนั้นต้องเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ประมาณ14เนาะโห14 13 14 15 16 17 18 19เป็นเพื่อนกันมา7 ปีนานมากก็คือผมนะออตโต้อายุ24กับบีเจอายุ19ต้องมาเล่นให้มันดูอายุเท่ากันอันนี้คือโจทย์ที่รู้สึกว่ายากสำหรับผมนะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมยังอยากที่จะเตรียมตัวให้มากกว่านี้เพราะว่าผมดูแก่ไปหน่อยต้องขอโทษบีเจด้วยที่ฉันมันโตเกินวัยที่ฉันมันดูเป็นเด็กยักษ์เป็นหมาตัวใหญ่เป็นคนแก่เป็นไม่เราอย่าพูดอย่างนั้น อย่าไปพูดอย่างนั้นใช่มันก็ใช่ผมพูดไม่ได้ว่าเราเป็นคนแก่จริงๆเราก็เป็นน้องเล็กที่สุดคนหนึ่งเลยนะถ้าไม่นับ New Year กับ BJ กูก็เด็กที่สุดอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งรีบโตครับก็จะพยายามจริงๆก็มีไอเดียอยู่ว่าเราอาจจะตัดผมสั้นไปเลยอาจจะช่วยได้อาจจะทำให้ดูไม่โตกว่าวัยขนาดนี้เฮ้ยเชี่ยเขาห้ามสปอยไม่นะก็คืออาจจะตัดผมสั้นสไปกี้อะไรเงี้ยอาจจะลดวัยได้แล้วก็เดี๋ยวรอก่อนนี่ลูกเทรนผมตอนนี้ปั๊มกล้ามแล้วนะเห็นรูปล่าสุดเฮียเขายังเฮียเขาใส่เสื้อรัดกล้ามนะเว้ยก็ผมเชื่อว่าเดี๋ยว BJ จะอีโวมากกว่านี้ฮะผมเชื่อว่าเดี๋ยวน้องเนี่ยผ่านช่วงนึงไปก่อนอาจจะหลัง20ปุ๊บบียอนเลยนะบอกเลยนะเด็กคนนี้บียอนเลยนะเพราะว่าตอนเราอายุ19เราว่าเราไม่ได้ดูดีขนาดนี้เราว่าเรายังไม่พร้อมเราว่าเรายังไม่พร้อมแต่น้องยังไปได้อีกนี่เดี๋ยวปลุกปั้นโดยผมเองดีไม่ดีไม่รู้ชี้ไว้ก่อน จุบกล้ามเป็นยังเป็นแต่ไม่ทำหรอกเพราะว่าไม่เหลือกล้ามเท่าไหร่เลยฮะก็มีเรื่องเศร้าเรื่องหนึ่งพอดีคิดว่าตัวเองไม่ควรยังพูดไม่ถูกขอขั้นไว้ก่อนแล้วกันครับก็เริ่มแห้งแล้วครับจริงเหรอโอเคพูดต่อนะผมจะไม่อ่านคอมเมนต์แล้วนะจริงๆบ้านผมเป็นเชื้อจีนนะเว้ยรู้ป่ะผมไปถามแม่ว่าแม่เรามีเชงเม้งด้วยไหมมีว่ะจริงๆนี่เชื้อจีนนะเว้ยจริงๆมีเชื้อจีนนะเนี่ยเชื้อจีนมากเลย
แวนเดินลงมาจากสถานี BTS เดินต่อมาอีกไม่กี่ก้าวก็เจอแก๊งวินมอเตอร์ไซค์ยืนดักอยู่พวกเขาสื่อสารกันด้วยระบบสายตาบางครั้งไม่จำเป็นต้องยกมือหรือพยักหน้าด้วยซ้ำแค่สบตาเพียงเสี้ยววิพี่อัศวินเสื้อส้มก็ขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์คู่ใจรอที่ริมฟุตบาทแล้วแวนค่อนข้างคุ้นเคยกับพี่วินแก๊งนี้เพราะนั่งประจำแม้จะไม่สนิทสนมถึงขั้นพูดคุยทักทายกันเหมือนเพื่อนแต่เขามั่นใจว่าทุกคนจำเขาได้และรู้ว่าเขาจะไปที่ไหนแต่เขาก็ยังกระซิบบอกปลายทางทุกครั้งพอเป็นพิธีใช้เวลาไม่เกิน3นาทีแวนก็จะวาร์ปจากซุ้มวินมอเตอร์ไซค์มาอยู่หน้าบ้านเพราะระยะทางจากสถานีมาถึงบ้านเฮ้ยเชื่อป่ะคือพอเราอ่านแบบออกเสียงออกมากูอ่านยังไม่จบเลยกูแวะอีกแล้วคือพอเราอ่านแบบออกเสียงออกมามันทำให้เรานึกภาพจินตนาการมิวทูเมเลยนะเราจินตนาการภาพมิวทูเมนั่งวินมอเตอร์ไซค์อยู่จริงๆสนุกนี่ยังไม่เริ่มเรื่องเชี่ยอะไรเลยเริ่มเรื่องเบี้ยอะไรเลยสนุกแล้วซึ่งพี่วินก็คือคำตอบที่ถูกต้องแล้วถึงแม้ว่าเขาจะขับหวาดเสียวไปบ้างและพี่วินก็จะกรอกตารำคาญตอนที่แวนขอสแกนจ่ายก็ตามบ้านหลังปัจจุบันของแวนมีหน้าตาค่อนข้างต่างจากบ้านคนส่วนใหญ่จะจินตนาการถึงเมื่อพูดคำว่าบ้านมันไม่ใช่บ้านเดี่ยวไม่ใช่คอนโดแต่เป็นตึก5ชั้นที่เคยเป็นสีขาวมาก่อนแวนเรียกมันว่าสีมอมแมมแงนหน้ามองขึ้นไปจะเห็นระเบียงยื่นออกมาทุกชั้นรกลุงลังด้วยต้นไม้ที่เหมือนจะตั้งใจปลูกแต่ก็ไม่ได้พยายามดูแลให้มันสวยงามนะจะมองว่าสีเขียวเพิ่มความสดชื่นก็ได้แต่จะมองว่าเหมือนบ้านล้างถูกทิ้งให้ต้นไม้อาศัยก็ได้เหมือนกันโดยเฉพาะระเบียงเป็นเหล็กดัดสีเขียวนั้นในยุคแรกเริ่มคงสวยน่าดูแต่ตอนนี้มันคือเส้นสายแข็งแรงให้ไม้เถาพันรอบสีเขียวแก่หลุดล่อนตามวงจรลมฟ้าเป็นสีเดียวกับประตูบานเฟียมไม้ชั้นล่างซึ่งเป็นบาร์เล็กๆที่มีเหล้าแปลกๆจากทั่วโลกเหล้าท้องถิ่นทุกจังหวัดที่มีและมีดนตรีสดจากนักดนตรีไม่มีชื่อเสียงทุกวันหลายคนบอกว่าบาร์นี้เป็นสไตล์วินเทจที่โคตรจะเก๋าแต่แวนค่อนข้างมั่นใจว่ามันเก่าจริงๆไม่ได้แกล้งเก่าแต่อย่างใดเฮ้ยผมเริ่มรู้สึกว่าไอ้บ้านตึก5ชั้นเนี่ยน่าจะเป็นสมาคม maybe เป็นไปได้นะอันนี้เดาไว้ก่อนแวนยืนมองประตูบานเฟียมที่ถูกพับชิดขอบประตูทั้งสองข้างถัดจากบานเฟียมเข้าไปมีประตูอีกชั้นมันเปิดแง้มอยู่เขาจึงก้มดูจากหน้าจอมือถืออีกครั้งแล้วขมวดคิ้วเพราะคิดว่าเวลา19:16มันจะออกเร็วไปหน่อยที่จะมีลูกค้าปกติร้านจะเปิดเวลา20:30และจริงๆอยู่ที่วันนี้พวกเขามีนัดรวมตัวกันเลี้ยงฉลองให้เพื่อนสาวคนหนึ่งที่ปิดงานใหญ่ได้หลังจากที่สู้ฝ่าฟันมาอย่างทรหดร่วม4 เดือนแต่แวนก็ไม่คิดว่าป้าคนนั้นจะเปิดร้านก่อนเวลาเพื่อพวกเขาพี่คริสหอวังมั้ง พี่รับอ่านนิยายโอ๊ยเฮ้ยแวะก็ไม่ได้แล้ววะเฮ้ยดุจังเลยก็มันน่าสนใจก็เลยอยากคุยด้วยมันเหมือนกับว่าเราอ่านเฮ้ยมีแตงโมด้วยเฮ้ยมีแตงโมโยเยด้วยเฮ้ยเจ๋งว่ะโอเคผมอ่านต่อละแวนผลักประตูเข้าไปก้าวเข้ามาได้เพียง1 ก้าวครึ่งเท่านั้นไม่ทันได้กวาดสายตาหาคำตอบที่คาใจทันใดนั้นเองวัตถุทรงตรงยาวก็ลอยมาทางเขาเฉียวหูเขาบางเบาแล้วไปกระแทกกับประตูด้านหลังดังปักแวนตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจก้มมองพื้นแล้วพบว่าไอ้วัตถุที่ลอยมาเมื่อกี้ก็คือไม้กลองเขากวาดตากลับไปมองทิศต้นทางที่ไม้กลองนี่บินมาเพราะว่ามันมาจากกลุ่มคนที่กำลังยืนล้อมวงกันโวกเวกโวยวายอยู่โซนนักดนตรีเขายังจับใจความไม่ได้ว่าเถียงเรื่องอะไรที่รู้แน่ๆคือเต็มไปด้วยคำหยาบคายแสลงหูและจำนวนหนึ่งในวงล้อมนั้นคือเพื่อนของเขากลางวงนั้นก็คือแตงโมกับผู้ชายร่างท้วมอีกคนที่แวนไม่คุ้นหน้าทั้งคู่จ้องหน้ากันเขม็งแตงโมชี้หน้าอีกฝ่ายตะโกนด่าจนคอเป็นเอ็นเฮ้ยกูไม่อยากทะเลาะกับใครวะทะเลาะกับคนอื่นอีกแล้วอ่ะโดยมีมีมี่ยืนทำหน้าเหมือนจะร้องไห้อยู่ข้างๆเธอจับแขนแตงโมแน่นเพราะเขาเอาแต่จะพุ่งเข้าใส่ไอ้อ้วนนั่น
และในขณะเดียวกันก็มีเนยืนจับข้อมือมิมี่ไว้อีกทีตรงกลางระหว่างแตงโมกับคู่กรณีก็คือโยเยเขาพยายามยกมือห้ามทั้งคู่ด้วยสีหน้าที่เหมือนอยากจะจับหัวทั้งคู่มาโขกกันเต็มทีถัดออกมาอีกหน่อยมีทะเลที่ยืนมองด้วยท่าทีกังวลเขาคอยยกแขนกับกันแก๊งที่เหมือนจะเป็นเพื่อนของไอ้ปีศาจหมูขอโทษวงเล็บขอโทษที่ต้องเรียกแบบนี้พอดีแวนไม่รู้จักชื่อเขาเพื่อไม่ให้แก๊งนั้นเข้าไปลุมแตงโมแต่ในมือของเขากับถือขวดเหล้าไว้ในโอเคเข้าใจแล้วก็คือแวนแม่งเปิดประตูเข้ามาแล้วพบว่าแตงโมกำลังทะเลาะกับลูกค้าที่ค่อนข้างตัวท้วมอยู่ซึ่งระหว่างนั้นเองก็มีทะเลอยู่ในเหตุการณ์ด้วยกับมิมี่แล้วก็เนแล้วก็โยเยเฮียพี่ปีเตอร์เหนื่อยแน่เลยอย่างเงี้ย น่าจะถ่ายเยอะมากเลยนะรู้สึกน่าจะมีตัวละครเยอะมากน่าจะมีตัวละครเยอะมากเพราะนอกจาก4คู่หลักแล้วเนี่ยยังต้องมีสมาชิกพี่คริสหอว่างแล้วก็จะมีอีก2คนก็จะมีอีก2คนที่เข้ามาน่าสนใจซีรีส์เรื่องนี้ออนถึงปีหน้าครับผมปีศาจหมูต้องไปตีกับชาวบ้านก็เป็นหนังสั้นไงฮะก็หนังสั้นนี่หนังสั้นไม่จริงๆเป็นหนังสั้นจริงๆเยอะถึงบอกไงว่าอ่อนถึงปีหน้า นี่มันบ้าบออะไรกันนะขณะที่แวนกำลังมองดูเหตุการณ์ด้วยความสับสนใครคนหนึ่งก็เดินเข้ามาอยู่ใกล้ๆก้มลงไปหยิบไม้กลองที่ตกอยู่ที่พื้นด้วยท่าทีไม่เดือดร้อนใจคนคนนั้นก็คือไอ้พาทีแวนเรียกอีกฝ่ายหันมามองเรากับว่าไม่เคยเห็นเขายืนอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่แรกอ้าวพาทีเสียงเรียกอ้าวพาทีเสียงเรียกหมายความว่ายังไงกันที่บอกว่าอ้าวด้วยหน้าตาเฉยชาแบบนั้นแวนไม่รู้เลยสรุปแล้วไอ้หน้าตาเนี้ยตกใจหรือไม่ตกใจกันแน่ก็คือคาแรคเตอร์ของพาทีก็คือพี่ป๊อปพัทรพลฮะเขาจะเป็นชายสูงใหญ่หน้านิ่งเขาจะไม่ค่อยแสดงอาการความรู้สึกสีหน้าออกมาเขาจะไม่ค่อยแสดงมาเขาจะเป็นเหมือนกับลินดาแมนอะไม่รู้ทุกคนรู้จักไหมมันคือคาแรคเตอร์หนึ่งที่คล้ายมากเฮ้ยอ่านอยู่เหรอแจ๋วเลย โอเคผมจะหนีไปอ่านคนเดียวละใช่เพราะผมรู้สึกว่าเยอะต้องเป็นคนอารมณ์ร้อนอีกแหละแต่เราเป็นคนอารมณ์ร้อนที่ไม่ใช่คนไม่ดีนะเว้ยจริงๆเราเป็นเหยื่อผมยังยืนยันคำเดิมว่าเราเป็นเหยื่อเรื่องนี้ผมจะต้องมีน้ำตามาเฮ้ยตอนหนึ่งยาวนะเธอตอนหนึ่งก็ยาวนะแต่ว่าตอนนี้เขาเขียนเรื่องอะไรอยู่อะแบบว่าเราสามารถดูตอนนี้อยู่ที่ตอนของพาทีรันฮะเย็ดแค่เดือนละตอนล้อเล่นครับพี่วูแว่นเขาน่าจะปั่นอยู่นะ
จริงเหรอทำไมพาทีจะจบแล้วล่ะของผมขึ้นแค่2 ตอนเองนะอุ๊ยอันนี้ใครอะฮะอ่ะอันนี้นักเขียนเหรอ แย่เลย ว้ายอ๋ออ๋อเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อตายแล้วนี่เรามาโลเพลย์บทเขาเหรอเนี่ยเฮ้ย หน้านี้เลยตอนนี้ อารมณ์ประมาณนี้เลยเออประมาณนั้นเลยฮะ ก็ติดตามฮะ ผมไม่รู้ว่าเห็นได้ยังไง แต่ก็เมื่อกี้เพิ่งแซวไป ไม่เมื่อกี้ผมเห็นของพาทีรันมันขึ้นมาแค่30 มกราไงตอนที่1แล้วตอนที่2ก็28 กุมภาก็เลยแซวไปว่าเดือนละตอนประมาณนั้น ปิดไลน์นะครับทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วนะ ฮัลโหลโบเบ๋ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาแวะพูดคุยกันฮะ ก็3 ทุ่มแล้ว ฝันดี ผมรู้ว่าคุณยังไม่นอนหรอก ผมด้วย ผมก็ยังไม่นอน บ๊ายบาย